ครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับจากเมื่อวานนี้ที่กองคาราวานนิสสันมาร์ทได้พาเราไปร่วมกิจกรรมกันมาแล้วที่ผ่านมาเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาติดตามชมกันได้นะครับว่ากองคาราวานนิสสันมาร์ทจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับติดตามชมกันให้ได้นะครับเช้าวันนี้คาราวานนิสสันมาร์ชของเราก็ออกเดินทางสู่ Oasis Sea World เพื่อชมปลาโลมาแสนรู้ที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติมานักต่อนักแล้วค่ะนั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลและทางเหนือก็มีภูเขามากมายทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางเป็นเหมือนต้มยำกุ้งช้างใหญ่เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจนั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาท้องทะเลทุ่งหญ้าชวนมาที่สวยหาดทรายเรียงรายความสุขที่ยิ่งใหญ่ปราสาทหินและขึ้นปันดินเผาแม่น้ำเขาที่ไหลผ่านตอนนี้เรามาชมความน่ารักและความแสนรู้ของปลาโลมากันแล้วนะครับแล้วเราจะไปต่อโบสถ์คริสต์ต่อนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะไปชุมชนริมน้ำของจันทบูรณ์กันนะครับไปกันเลยครับผมต่อกันที่โบสถ์คาทอลิกที่สวยงามที่สุดและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้โบสถ์แห่งนี้มีชื่อเรียกที่ยาวว่าอาสนวิหารพระแม่มารียาปฏิสนธินิรมนซึ่งได้รับการจำลองแบบมาจากวิหารนอตเทอร์ดามโบสถ์สวยๆแบบนี้มาจากศิลปะสมัยกอธิกฟันธงท้ายทริปนี้เหล่าคาราวานก็มีโอกาสแวะมาเดินเล่นชิลๆที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่อายุกว่า300ปีนับว่าในสมัยอดีตนั้นชุมชนแห่งนี้เป็นศูนย์กลางการค้าที่รุ่งเรืองทำให้เกิดการผสมผสานทางศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมได้อย่างลงตัวเชียวละคิดว่ามามีความรู้แล้วก็มีประโยชน์กับตัวเองแล้วก็มารู้สึกว่านิสสันมาร์ทเข้ามาอยู่ในทริปนี้ก็รู้สึกว่าจะได้ดูประสิทธิภาพเดินทางไกลเป็นยังไงดีครับสนุกครับขับทางไกลครับก็ขับกันเป็นขบวนครับก็มาครั้งแรกครับที่ได้ขับเป็นขบวนแบบนี้ครับโดยรวมก็สนุกครับได้ดูปลาโลมาด้วยอะไรเงี้ยครับสำหรับทริปนิสสันมาร์ชพาท่องเที่ยวไทยด้วยใจอนุรักษ์เส้นทางแรกก็จบลงอย่างสวยงามพร้อมด้วยรอยยิ้มและความประทับใจจากเพื่อนร่วมทางที่ร่วมคาราวานตามเส้นทางด้วยกันมา2วันสำหรับเส้นทางครั้งต่อไปนั้นชาวนิสสันมาร์ชจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนอย่าพลาดชมนะคะที่นี่ที่เดียวเท่านั้นกับต้มยำทำทัวร์ค่ะส่วนภาคกลางเป็นเหมือนต้มยำกุ้งช้างใหญ่เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจนั้นรอเธอและคอยไม่ได้ต้องเป็นนะโอเคนะเดี๋ยวละอายมากเลยเนี่ยนี่อายมากเลยนะโอเคนะครับโอเคแม่น้ำประแส
แม่น้ำชายหาดว่าอีกแล้วชายหาดประแสเรือลบหลวงที่ผ่านสมรภูมิโอเค